รยังไม่มีอัปเกรดธาตุมืดควรจะต้องลงวิ่งทำไมจึงเป็นสเตจวิ่งรอบที่น่าวิ่งมากสุดสวัสดีครับมาพบผมไมค์คอนชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับนับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่ถึง1สัปดาห์กับสเตจวิ่งในช่วงครบรอบ 11.5 ปีนี้กับของรางวัลใหม่ครับผมอย่างเกียร์ 8 ดาวกล้องส่องทางไกลเซลลี่นั่นเองเนาะที่มีค่าหลบสกิลแม่นยำสกิลและลดแร่นั่นเองเนาะและใส่กับธาตุมืดสามารถเลือกอัปเกรดธาตุได้ส่วนเกียร์ 7 ดาวนะเป็นเกียร์บ้านๆเดิมๆอย่างทางด้านของลูกโป่งหมาเองเนาะใช้สกิลหลบสกิลและลดแร่ออปชั่น 4 สำหรับธาตุมืดเลือกอัปเกรดธาตุได้เช่นเดียวกันหากเราทำการส่องคะแนนท็อป100ในช่วงเวลานี้ที่ผ่านมากว่า1สัปดาห์นะผมจะปรากฏได้เห็นเลยว่าคะแนนท็อป100ณขณะนี้อยู่ที่เพียงแค่15 ล้านเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเมื่อคืนนี้ในช่วงตี 3ที่ผมมีการไลฟ์เราได้มีการเช็คคะแนนท็อป100เอาไว้นะครับว่าอยู่ที่ประมาณ 12.3 ล้านเท่านั้นพอมาถึงในช่วงบ่าย 3กว่าของวันนี้ผ่านมาอีก12ชั่วโมงปรากฏว่าท็อป100คะแนนขึ้นมาถึง2ล้านซึ่งเป็นคะแนนระยะห่างที่ไม่สูงอะไรมากเลยในช่วงเวลา12ชั่วโมงและตอนที่ผมอัดคลิปนี้อยู่ก็เวลาผ่านมาอีกเกือบ6ชั่วโมงด้วยกันแต่ยังไม่ถึงนะครับผมก็ขึ้นมาอีกเกือบ1ล้านนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าครบ24ชั่วโมงเมื่อไหร่คิดว่าน่าจะเพิ่มสูงเป็นเกือบ4ล้านนั่นเองส่วนทางด้านของคะแนนท็อป50ที่จะได้ลุ้นเกียร์ใหม่8ดาวกล้องส่องทางไกลนะครับผมก็จะมีคะแนนอยู่ที่ประมาณ25ล้านบวกจากท็อป100ไปอีก10ล้านเท่านั้นพอได้ยินแบบนี้แล้วหลายคนก็น่าจะสงสัยกันว่าทำไมคะแนนในรอบนี้ที่เป็นเกียร์อัปเกรดธาตุมืดถึงมีคนอยากได้กันน้อยจังเลยเมื่อเทียบกับที่ผ่านมานะครับผมสำหรับล่าสุดที่มีเกียร์อัปเกรดธาตุมืดและใช้งานได้อย่างดีและใช้งานได้จริงนั้นก็คือในรอบนี้นั่นเองครับผมในช่วงเดือนธันวาคมของปีที่แล้วนั่นเองนะครับไหนดูสถิติกันหน่อยสิว่าท็อป100เนี่ยจะจบที่เท่าไหร่นั่นเองผมในรอบนี้นั้นจบสูงถึง87ล้านกันเลยทีเดียวผมค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยเนาะรวมกระทั่งถึงคะแนนของท็อป50ครับเลื่อนขึ้นไปดูกันนิดนึงนั่นเองเนาะจบที่108ล้าน109ล้านของห่างอีก20ล้านเลยทีเดียวและนี่ก็เป็นเหตุผลข้อที่1กันเลยนะผมนั่นคือเห็นในรอบที่แล้วเนี่ยคะแนนมันสูงปรี๊ดเวอร์ผมคนก็เลยเกรงกลัวกันจะวิ่งดีหรือเปล่าคะแนนมันจะจบที่เท่าไหร่ดีแต่ก็ยังมีเหตุผลอื่นประกอบอีกหลายข้อด้วยกันเนาะยกตัวอย่างเป็นทีมของคุณวัดจากลีกท็อปตำนานละกันนะผมจะเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ออกเกียร์อัปเกรดธาตุมืดในกาชาโคลาโบนะผมนอกจากเกียร์วิ่งแล้วเนี่ยก็มีคนเปิดตามล่าหาค่อนข้างที่จะเยอะและในรอบนึงเนี่ยก็ได้กันไปหลากหลายชิ้นครับผมและที่ผ่านมานี้นั้นผมตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วจะวนครบมา1ปีนี้ผมก็ออกเกียร์ธาตุมืดมาแล้วหลายชิ้นผมนี่เป็นชิ้นที่1เนาะรองเท้าบูทหน่วยป้องกันอสูรถัดมาครับผมมายองเนสฮิจิคาตะครับผมชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่หลายคนเปิดตามล่าหาถล่มทลายอยู่เหมือนกันเพราะมันมี damage n% แถมมาด้วยนั่นเองและใครยังพลาดอยู่เขาก็มีการหาชิ้นนี้กันครับดาบเคนซึเกะในรอบสูตรลับตำรับดันเจียนที่ออปชั่น4เขาแถมติดมาเป็นอัปเกรดธาตุมืดใช้ชั่วคราวกันไปก่อนได้นั่นเองเรียกว่าหลายๆทีมเนี่ยมีกันเยอะแล้วทำให้ความต้องการในการอยากได้เกียร์อัปเกรดธาตุมืดนั้นหายไปนะผมเพราะว่าเอามาเนี่ยสุดท้ายธาตุมืดนะตอนนี้ที่คนหยิบจับมาใช้งานกันอยู่ก็มีเพียงแค่โคนี่สล็อตแล้วก็บอสมืดอย่างที่เห็นในทีมระดับเมตาครับผมเกียร์ที่มีก็น่าจะเพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องหาอะไรมาเพิ่มเติมเพราะว่าไม่ได้มีเดวดาเมจธาตุมืดมาอีกสักตัวหนึ่งหรือว่า2ตัวที่จะมาใส่ในทีมเมตานั่นเองนะครับและมันส่งผลต่อมาในเหตุผลข้อที่3ครับผมนั่นก็คืออย่างที่บอกกันไปว่าชิ้นนี้มันออกมาตุลาคมปีที่แล้วถูกไหมฉะนั้นตอนนี้ครบรอบ 11.5 ปีเดือนแล้วเดือนกันยาเดือน9ผมเดือนหน้าก็จะครบรอบ1ปีตุลาอีก1ครั้งเกียร์ที่เหมือนหน้าตาแบบเนี้ยก็จะวนกลับมาขายอีก1ครั้งนั่นเองครับผมเดือนหน้ามีอัปเกรดธาตุมืดอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมและนอกจากเดือนหน้าเนี่ยเหตุผลข้อถัดไปอีกทีครับผมนั่นก็คือเดือนธันวาคมครับผมจากการมาของเกียร์เจาะทักษะในรอบโยซากุระ
Family นะผมทำให้หลายคนกำลังรอว่าเฮ้ยมีธาตุแสงเจาะทักษะแล้วก็ต้องมีธาตุมืดเจาะทักษะช่องสุดท้ายเหมือนกันนะสิและมันควรจะต้องมาในเดือนธันวาคมนี้หลายคนก็เลยกำลังอั้น Ruby อยู่นะครับผมในการไปรอเปิดแล้วก็มาใช้แทนเกียร์มายองเนสฮิจิกะตะที่เป็น N% damage นั่นเองนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็ยังมีเหตุผลยิบย่อยอีกต่างๆมากมายเนาะยกตัวอย่างเช่นดูขนนกที่ผมมีก็ได้นะครับล่าสุดที่มีดาวเคราะห์ขนนกในอีเวนต์พิเศษนี้นั้นนะครับผมก็เป็นช่วงตั้งแต่ครบรอบ11ปีในเดือนมีนาคมเลยนะผมเว้นมาค่อนข้างที่จะนานมากเป็นระยะเวลาครึ่งปีผมทำให้ขนนกที่สะสมมานี่นั้นหมดและตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มเติมเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับผมเขาก็เลยไม่มีขนนกที่จะเพียงพอไปวิ่งแข่งกับชาวบ้านชาวช่องเขานั่นเองเนาะรวมกระทั่งถึงมีบางส่วนเล็กน้อยที่ผมกำลังดูเชิงว่าเฮ้ยคะแนนรอบนี้จะเป็นเท่าไหร่อย่างที่เราบอกกันไปว่าเกรงกลัวไงและก็ไปรอวิ่งอีก1รอบที่จะมีเกียร์แบบเนี้ยเซตเดียวกันเป๊ะเลยนะผมในเดือนพฤศจิกายนฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้เองก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆที่หลายคนคิดว่าเฮ้ยยังไม่วิ่งรอบนี้ดีกว่าไปวิ่งรอบอื่นทำให้คะแนนมันไม่สูงเท่าที่เราคิดนั่นเองนะผมแต่คะแนนจะจบที่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเราลองจัดทีมเศษวิ่งและลองวิ่งดูก่อนว่ารอบนี้วิ่งยากหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเศษวิ่งรอบนี้เป็นธาตุน้ำนะครับผมฉะนั้นแล้วเราต้องเอาเรนเจอร์ธาตุไม้มาจัดการนั่นเองนะครับผมซึ่งเรารู้ได้อย่างไงจะเห็นได้ว่าในกรอบศัตรูนี้เป็นสีฟ้าแสดงว่าเป็นเศษวิ่งธาตุน้ำไม่ว่าจะเรนเจอร์ศัตรูหรือว่าตัวป้อมเนี่ยจะมีธาตุน้ำติดตัวมาด้วยดังนั้นอยากชนะทางธาตุก็ต้องเอาธาตุไม้ไปตีนั่นเองเนาะและสำหรับโหมดนี้การตีป้อมให้แตกโดยเร็วนั้นจะสามารถทำได้ด้วยการใช้เรนเจอร์สายไหวพริบในการตีนั่นเองผมทำให้ป้อมมันแตกเร็วเนาะจะไม่เหมือนกับโหมดอื่นๆนะครับโดยตัวบัฟคะแนนวิ่งประจำเดือนนี้จะเห็นได้ว่ารวมตั้งแต่ร่างธรรมดาเลยนะผมจนกระทั่งถึงร่างอัลตร้าร่างไฮเปอร์และร่าง9 ดาวของเรนเจอร์ใหม่ทุกตัวภายในเกมเลยเนาะและพอเห็นแบบนี้เราก็เพิ่งจะนึกกันออกครับว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่หลายคนไม่ลงวิ่งเพราะว่าไม่มีตัวบัฟคะแนนเนาะหลายคนกำลังคิดว่าเอ้ยเรนเจอร์เดือนนี้มันไม่เก่งไม่รู้จะเปิดไปทำไมดองไปเดือนหน้าอะไรอย่างนี้จะดีมากกว่าเนาะฉะนั้นแล้วเราลองไปจัดทีมเสร็จวิ่งลองวิ่งกันดูว่าป้อมมันโหดขนาดไหนกันดีกว่าครับผมอันดับแรกเลยเราใส่เรนเจอร์ตัวบัฟคะแนนไปก่อน3ตัวครับผมมีอยู่เท่านี้ก็เลยใส่ไปเท่านี้นั่นเองเนาะเป็นบาวแครอท1ตัวนะครับแล้วก็เซลลี่ร่างอัลต้าและร่างธรรมดาอีกอย่างละ1ตัวเนาะตัวบัฟ 1.3 เท่าถัดมาครับผมเมื่อเราใส่ตัวบัฟคะแนนที่เรามีทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ใส่มาได้เลยครับผมเรนเจอร์ไหวพริบธาตุไม้ที่ใช้ทางธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมมีรูเดียสใส่ลงไปเลยนะผมมีเจ้ามาซิลก็ใส่ลงไปส่วนของไรออสดีก่อนหน้านี้ผมใส่เจ้าม็อบไซโคเนาะแต่มีการปรับเปลี่ยนทีมเล็กน้อยก็เลยเอาม็อบออกแล้วใส่ไลออสลงมาแต่จะใส่ม็อบเหมือนเดิมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีเอมิเลียนนะครับมีเซซึนะมีริวมีไทกะนะครับผมแล้วก็ฮิเมะนั่นเองเนาะสำหรับส่วนของไหวพริบธาตุไม้นั่นเองนะครับถัดมาเมื่อไหวพริบธาตุไม้เราเกี้ยง ID แล้วนะครับผมเราก็มาเลือกใส่ธาตุไม้ที่เป็นว่องไวและสายพลังกันบ้างโดยเน้นเฉพาะเรนเจอร์ที่มีบัฟวิ่งไวหรือตัวแม็กเป็นหลักนั่นเองนะครับ1เลยเจมส์สปาร์ตันของเราผมถัดมามูนดูริยางครับผมถัดมาเจสสิก้าชางโนมีอดัมจากมหาสกลจังเทพรอบที่1ครับมีเจมส์แวมไพร์นั่นเองเนาะและสายพลังและว่องไวของผมหมดถัดมาที่ของผมยังพอมีเหลืองให้ใส่อยู่ครับผมก็เลยไปเลือกเรนเจอร์เสมอทางธาตุยกตัวอย่างเช่นธาตุแสงมืดหรือธาตุน้ำนั่นเองนะผมแต่ผมให้เลือกแสงมืดกันก่อนเนาะเพราะอะไรรู้ไหมแสงมืดมันมีกันน้อยผมไม่ได้มีให้เลือกเยอะมากมายที่มีร่างแม็กหรือว่ามีบัฟวิ่งไวนั่นเองครับผมก็เลยใส่มาเลยครับราวไกทองนะผมอนูบิสนะครับแล้วก็นาฬิกาปู่เนาะและผมเหลือที่สุดท้ายก็เลยไปเลือกสายว่องไวและสายพลังธาตุน้ำหรือไหวพริบธาตุน้ำดูตัวที่มีบัฟวิ่งไวแล้วก็ภายในทีมผมเนี่ยยังไม่มีบัฟเพิ่มพลังโจมตีเลยผมก็เลยเลือกเจ้าฟิตมาเนาะเพราะว่ามันมีทั้ง2อย่างอยู่ในตัวเดียวกันนั่นเองนะครับและการที่ผมใช้ไลออสแทนม็อบเพราะอะไรเนี่ยผมม็อบนี่คือมันเดินค่อนข้างที่จะช้านะครับผมขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์มันเนาะเพราะว่ามีการจับใช้ในโหมดอื่นๆอยู่นั่นเองนะผมก็เลยเอาเจ้าไลออสเนี่ยลงมาแทนที่เพราะมันมีบัฟวิ่งไวสูงถึง 1.9 เท่าครับผมเป็นใจความหลักในการนำทีมเซตวิ่งของเราเลยเนาะคล้ายๆกับเจ้ายามาโตะใครมียามาโตะก็หยิบจับลงมาใช้กันได้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของเกียร์ล่ะใส่อย่างไรสำหรับสเตจวิ่งผมบอกได้เลยว่าใส่ไม่เหมือนกับ PVP แต่อย่างใดนะครับผมหลักๆเลยมีอยู่3ข้อที่เราต้องจำกันให้ขึ้นใจผม1เลยจะต้องมีพลังโจมตีเองเนาะเพื่อให้ตีศัตรูหรือตีป้อมได้แตกได้นั่นเองเนาะ
ถัดมาข้อที่2ผมจำเป็นจะต้องมีพลังชีวิตอยู่ในตัวด้วยเนาะเพื่อให้มันยืนรับดาเมจป้อมได้เองและข้อสุดท้ายผมจะต้องมีค่าเกียร์วิ่งไวเสริมเข้ามาด้วยเนาะไม่ต้องสนใจเลยว่าจะต้องมีหลบสกิลหรือต้านสกิลเท่าไหร่ขอแค่ในตัวเนี่ยมีเลือดมีพลังโจมตีแล้วก็มีค่าวิ่งไวเติมทีไม่ทันเนี่ยเพียงพอแล้วสำหรับการใส่เกียร์เล่นในสเตจวิ่งนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วตัวอย่างเป็นของเอมิเรียนะครับผมมีเกียร์ครีม1ชิ้นกบนะครับมีทางด้านของพลังชีวิตเรียบร้อยแล้วมีทางด้านของพลังเวทโจมตีเรียบร้อยแล้วนั่นเองนกผ่านไปแล้ว2ข้อนะครับแล้วก็ใส่ช่องกลางเป็นเกียร์รองเท้ามีค่าวิ่งไวแล้วก็ใส่นาฬิกาเพิ่มวิ่งไวไปอีก1ช่องเองเนาะให้มันวิ่งมาเติมทีมได้ทันอย่างรวดเร็วมากที่สุดและช่องกลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าเท่านั้นนะผมหากเกียร์ช่องอาวุธเราไม่มีพลังชีวิตเนี่ยเราก็มาหาใส่ช่องกลางแทนเพิ่มเติมได้เป็นเกียร์รองเท้าเตียวหุยกับอาพรเล่าปีที่ได้ติดไม้ติดมือมาเวลาเปิดกาชาเกลือกันนั่นเองนะผมเพราะว่ามันมีค่าทั้งวิ่งไวและพลังชีวิตอยู่ในเกียร์ชิ้นเดียวกันนั่นเองแต่ขอเสริมเพิ่มเติมนิดนึงว่าสเตจวิ่งท่าน้ำรอบนี้ป้อมค่อนข้างดุดันแล้วก็มีความถึกสูงมากๆเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าเรนเจอร์ธาตุไม้ตัวตึงๆที่สุดของเราไหวพริบนะผมสักตัวหรือ2ตัวเนี่ยคุณต้องใส่ค่าเกียร์อัปเกรดธาตุเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่ามันจะตีป้อมได้แรงมากยิ่งขึ้นและแตกได้ค่อนข้างที่จะไวเรียกว่าเป็นตัวแบกของทีมเซตวิ่งเลยก็ได้ของผมเนี่ยเลือกเป็นเจ้ารูเดียนั่นเองนะผมต้องใส่อัปเกรดธาตุลงไปยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยภายในทีมทั้งหมด20ตัวของเราจะต้องมีเรนเจอร์ที่มีบัฟฮิลเลือดนะครับผมรวมถึงบัฟสร้างเกาะเลือดด้วยจะเป็นประโยชน์มากและสุดท้ายผมก็คือบัฟเพิ่มพลังโจมตีปกตินั่นเองเนาะผมก็ยกเจ้าฟิตมาสักตัวหนึ่งละกันนะครับแล้วเรามาลองเล่นในสเตจวิ่งกันดูดีกว่าว่าทีมที่เราจัดเนี่ยจะโอเคใช้งานได้ดีหรือเปล่านั่นเองเนาะและไปได้ไกลแค่ไหนครับผมมาปล่อยเซตเล่นกันไปก่อนเลยผมวิ่งมากันอย่างรวดเร็วผมป้อมแรกที่เจอครับน้ำแข็งใสกันก่อนเลยนะครับผมและมาถึงก็ใบกันรัวๆและเห็นได้ว่าถ้าเสมอทางอย่างแสงมืดอนุบิสเนี่ยเลือดมันลดลงไปบางส่วนเลยนะผมนี่9ดาวแม็กเนี่ยถือว่าป้อมตีค่อนข้างรุนแรงเลยนะผมรวมถึงความถึกที่ตีแตกค่อนข้างยากนั้นรอบนี้ถือว่ายากอยู่พอสมควรเหมือนกันหากคนตัวไม่ถึงนั่นเองก็ทำให้คะแนนอาจจะได้ไม่สูงมากในแต่ละรอบนั่นเองแต่ถ้าคนตัวถึงก็สบายกันหน่อยนะครับผมไปกันต่อผมเอาออโต้ออกนิดนึงนะเพราะว่าต้องเอาตัวของอมตะมากันป้อมนี้สตันนั่นเองผมหวังว่าเราจะกันได้ทันนะโอเคกดไปก่อนนะผมคนที่ไม่มานั่งกดอมตะก็ต้องยอมโดนสตันไปนะเพราะว่าถ้าแข่งกับชาวบ้านจริงเนี่ยวิ่งกันเป็น100 รอบคงไม่มีใครมานั่งรอกดอมตะทุกรอบนั่นเองนะครับและมาถึงป้อม400แตกอย่างรวดเร็วผมยังดีนะป้อมครีมนี่แตกค่อนข้างไวผมแต่ป้อมอื่นนี่แตกยากมากๆเลยนะเอามาถึงป้อมที่500ครับผมเป็นลูกอมอีก1ป้อมนั่นเองก็ถือว่าเลือดเยอะพอสมควรแต่ยังดีมีอัปเกรดท่าลูเดียสกับมาเซลช่วยยิงครับผมเลยแตกค่อนข้างไวอยู่มาถึงป้อม600อย่างต่อเนื่องครับผมเหลืออีกประมาณ24วินะครับเพิ่มไปอีก5วิโอเคได้บัฟวิ่งไวจากไอเทมครับผมไปถึงป้อม700เลยไหมแล้วเป็นป้อมน้ำแข็งใสอีกแล้วครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงดีจะตีแตกได้ไหมเรียบร้อยครับผมได้อยู่นะมีบัฟวิ่งไวจากไอเทมช่วยอยู่น่าจะเติมทีมกันทันครับผมแล้วยังไงดี700กว่าไปถึงป้อม800แล้วเป็นสตันอีกแล้วโอ้โหเจอบ่อยมากถึกก็ถึกนะครับผมและโดนสตันฟรีอีก7วินะครับรอบนี้เราไม่มีอมตะช่วยและนิ่งยาวๆไป7วิเหลืออยู่ประมาณวิเดียวเท่านั้นในการวิ่งต่อน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ800จุดนี้ครับผมนะถือว่าก็โอเคยอมรับได้ดีนะครับผม820เมตรนั่นเองและได้คะแนนทั้งหมด 16,640 ก็ผมเรียกว่าน่าจะสูงสุดเท่าที่ผมเคยวิ่งมาแล้วนะเพราะว่าเพิ่งวิ่งไม่กี่ครั้งนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อเรารู้ความยากของด่านวิ่งในครั้งนี้แล้วเนี่ยเรามาคาดเดาคะแนนท็อป100กับท็อป50ดีกว่าไหมว่าจะจบที่เท่าไหร่เผื่อบางคนเนี่ยจะได้ตัดสินใจถูกว่าเรามาลงวิ่งรอบนี้อย่างที่ผมบอกดีหรือเปล่านั่นเองผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ15 ล้านถูกต้องไหมครับพรุ่งนี้10 โมงเช้าน่าจะได้เห็นคะแนนช่วง16 ล้านหน่อยนั่นเองเนาะตีกลมๆ16 ล้านละกันนะผมถ้าผ่านไปอีก1วันเป็นวันจันทร์ตอน10 โมงเช้านะครับก็น่าจะคิดว่าบวกไปอีกสักประมาณ4 ล้านละกันเนาะอยู่ที่20 ล้านนะครับผมและจากนั้นวันอังคารตอน10 โมงเช้าคะแนนในช่วงระหว่างแต่ละวันเนี่ยน่าจะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเข้าใกล้วันสุดท้ายนะผมก็ตีกลมๆว่า5 ล้านบวกไป
นะก็เป็น25ล้านผมแล้วถัดไปอีก1วันก็เป็น30ล้านผมก็จะเหลือเวลาอีก2วันเต็มๆนั่นเองครับก่อนจบสเตจวิ่งในวันศุกร์ที่12นี้นะครับผมอีก2วันเต็มๆตีกลมๆเลยสุดท้ายคนชอบมาวิ่งจุกตูดกันนะผมเฉลี่ยเลยวันละ10ล้านกลมๆไปนะก็สูงสุด50ล้านเท่านั้นนะผมไม่น่าเกิน60ล้านเลยนะครับในรอบนี้ฉะนั้นแล้วคะแนนต่ำกว่ารอบที่ผ่านมาอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับซึ่ง60ล้านนี่ผมตีในกรณีที่ worst case ด้วยนะครับคิดว่าไม่น่าถึงผมน่าจะอยู่ที่ช่วงประมาณ50กว่าล้านเท่านั้นถ้าหากคนขยันวิ่งในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆเนาะเพราะว่าที่ผมประเมินเอาไว้เนี่ยมันก็แค่ตีเลขกลมๆบวก10ล้าน2วันเท่านั้นเองเนาะบางทีเนี่ยวันแรกอาจจะบวกสัก8ล้านวันถัดมาวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะวิ่งทั้งคืนวันละ12 13 14 15ล้านก็มีโอกาสนั่นเองเนาะเพราะว่ามันมีคูณ10ช่วยอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าน่าจะไม่เกินช่วง50กว่าล้านเท่านั้นนั่นเองนะครับผมและถ้าเป็นท็อป50ล่ะจะจบที่คะแนนเท่าไหร่อันนี้ไม่ยากเลยบวกง่ายๆครับผมสำหรับท็อป50ครับก็บวกไปอีกประมาณ10ล้านละกันเนาะผมตีว่าไม่เกิน60ล้านใช่ไหมฉะนั้นท็อป50ก็ไม่เกิน70ล้านอย่างแน่นอนนั่นเองซึ่งคะแนนแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสำหรับเกียร์ค่าหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วผมจึงแนะนำให้ลงวิ่งกันหลากหลายคนนั่นเองเนาะเพราะว่าเกมมันก็เป็นใจเหลือเกินนะครับผมสำหรับกาชาตู้พิเศษโคตรบอสก็มีบอสมืดกลับมาขายด้วยนั่นเองผมทำให้หลายคนเนี่ยเพิ่งจะได้บอสมืดกันมาแล้วก็อยากได้อัปเกรดธาตุมืดไงส่วนบางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าผมมีขนนกเท่านี้เนี่ยมันพอวิ่งหรือเปล่าผมเป้าหมายสูงสุดเราตี worst case ไว้ก่อนเลยว่า60ล้านนะครับผม1รอบเราได้อยู่ที่100,000คะแนนนะครับผมก็เอา60ล้านนะครับหาร100,000คะแนนนะครับผมเราจะได้ทั้งหมด600รอบในการวิ่งนะครับผมและ1รอบเนี่ยเราใช้200ขนนกนะครับผมก็600รอบคูณ200เข้าไป120,000ขนนกเป็นจำนวนขนนกขั้นต่ำที่ใช้ในรอบนี้เองใครมีไม่ถึงก็ตัดสินใจยอมแพ้ไปได้เลยตั้งแต่บัตรเดี๋ยวนี้นะครับผมไม่มีทางที่จะต่ำกว่า100,000ขนอย่างแน่นอนครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยใช่ว่าจะวิ่งได้รอบละ100,000นะครับผมหลายคนก็คงจะต่ำกว่านี้เยอะถูกต้องไหมยิ่งคะแนนแต่ละรอบในการวิ่งต่ำกว่านี้เท่าไหร่จำนวนขนนกที่ต้องใช้มันก็เยอะมากกว่า120,000มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองก็หวังไว้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆผู้เล่นทุกคนในการตัดสินใจว่าจะลงวิ่งดีหรือเปล่านั่นเองเนาะแล้วก็เหตุผลว่าทำไมคะแนนวิ่งมันถึงไม่สูงมากนั่นเองเนาะหรือบางคนเนี่ยตัดสินใจไว้แล้วว่าจะไปรอเจาะธาตุมืดเพราะว่าได้ทั้งอัปเกรดธาตุมืดได้ทั้งเจาะทักษะในเกียร์ชิ้นเดียวกันแบบนี้ก็ได้เชกเช่นเดียวกันเนาะไปเจอกันอีกทีในช่วงธันวาเพราะว่าผมเนี่ยก็รอตามหาอยู่เชกเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องไม่กดน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย